ผักรวมใส่หมูบดผักเป็นอาหารเพื่อสุขภาพทำง่ายๆนะคะเราก็ไปซื้อของมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะคะได้อะไรมาบ้างก็หมูบดนะคะแล้วก็เห็ดผักหลายๆชนิดรวมๆกันอะไรก็ได้นะคะอย่างเช่นเห็ดออเรนจิแครอทเห็ดหูหนูเห็ดเข็มทองผักกะหล่ำบรอกโคลีนะคะแล้วแต่เราจะเลือกนะคะชอบผักอะไรก็มาใส่ได้เลยเราก็นำผักมาหั่นเป็นชิ้นเล็กหรือใหญ่แล้วแต่เราชอบนะคะเอาพอประมาณนะคะหลังจากเราล้างสะอาดแล้วเราก็หั่นมาเตรียมไว้นะคะหลังจากนั้นก็ตั้งกระทะให้ไฟร้อนก็ใส่น้ำมันลงไป 1-2 ช้อนชาพอน้ำมันร้อนเราก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะคนพริกแกงให้แตกแล้วก็มีกลิ่นหอมของพริกแกงนะคะหลังจากนั้นเราก็ใส่หมูบดลงไปคนให้เข้ากันนะคะให้พริกแกงกับหมูบดเข้าเนื้อกันก็จะได้รสชาติที่อร่อยแล้วก็ลงตัวนะคะเมื่อหมูบดกับพริกแกงเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะผงรสดี 1-2 ช้อนชาผงชูรส 1 ช้อนชาน้ำตาล 1-2 ช้อนชาหลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะแล้วก็ใส่ผักที่เราหั่นไว้ลงไปหลังจากใส่ผักแล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะเราใช้ไฟที่ไม่ร้อนเกินไปนะคะใช้ไฟกลางๆเมื่อผักเริ่มสุกเราก็ชิมดูว่ารสชาติเป็นที่พอใจหรือยังหลังจากนั้นก็ปิดไฟตักใส่จานรับประทานได้ขอบคุณทุกท่านทั่วโลกที่ติดตามรับชมช่อง Food Health Variety ซึ่งเป็นอาหารง่ายๆที่ทำได้ทุกคนใครๆก็ทำได้ขอบคุณมากๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะเพื่อไม่พลาดอาหารดีๆในคลิปถัดไป